สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูณด้าในวิชาภาษาไทยและวันนี้ครูณด้ามีอะไรให้นักเรียนฟังด้วยนะคะมาดูกันเลยจ้าบัดเดียวดังงางเงงวังเวงแววสะดุ้งแล้วเลี้ยวแลชะแงหาเห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมาประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพตแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดถึงเถาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลดก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนมนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นผลที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจาแม้นใครรักมั่งช่างตอบให้รอบคอบคิดอ่านนะล้านน้ำรู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีจงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิดจะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรีพอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดีรูปโยคีหายวับไปกับตานักเรียนฟังแล้วนักเรียนคิดว่าบทอาขยานบทนี้มาจากเรื่องใดคะคำตอบคือเรื่องการผจญภัยของสุดสาครนั่นเองนะคะก็คือตอนสุดสาครเข้าเมืองกาละเวกนะคะนี่ก็คือเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะใครที่มีหนังสือแล้วนะคะเปิดหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะเรื่องนี้นะคะส่วนวันนี้นะคะครูดาด้าจะสอนในเรื่องของการอ่านออกเสียงบทร้อยกลองนะคะเรามาทำความรู้จักการอ่านออกเสียงบทร้อยกลองกันก่อนการอ่านออกเสียงบทร้อยกลองนั้นก็คือเป็นการอ่านร้อยแก้วที่มีจังหวะวรรคตอนและเป็นการอ่านที่มุ่งให้เกิดความเพลิดเพลินซาบซึ้งในรสของคำประพันธ์ซึ่งจะต้องอ่านอย่างมีจังหวะลีลาแล้วก็ท่วงทำนองตามลักษณะคำประพันธ์แต่ละชนิดนะคะการอ่านบทร้อยกลองอ่านได้2แบบด้วยกันนั่นก็คือ1อ่านออกเสียงธรรมดาเป็นการออกเสียงพูดนะคะเป็นการอ่านออกเสียงพูดทั่วไป2ก็คือการอ่านเป็นทำนองสนอก็คือเป็นการอ่านที่มีเสียงสำเนียงสูงต่ำหนักเบายาวสั้นเป็นทำนองเหมือนเสียงดนตรีมีการเอื้อนเสียงนะคะเน้นสัมผัสตามจังหวะลีลาแล้วก็ท่วงทำนองตามลักษณะบังคับของบทประพันธ์ให้ชัดเจนแล้วก็เหมาะสมนะคะวิธีการอ่านทำนองสนอจากคำประพันธ์หรือกลสุภาพนะคะนิยมอ่านออกเสียงสูง2วรรคแล้วก็เสียงต่ำ2วรรคนะคะการแบ่งจังหวะวรรคในการอ่านนั่นก็คือวรรคละ6คำเราจะอ่าน2 2 2วรรคละ7คำเราจะอ่าน2 2 3ถ้าวรรคละ8คำเราจะอ่าน3 2 3อย่างเช่นแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์นะคะวรรคละ9คำเราจะอ่านเป็น3 3 3ก็คือก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนเห็นไหมคะว่าการอ่านไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนหัดอ่านแบบร้อยแก้วกันก่อนนะคะอ่านพร้อมๆกันตามครูเลยนะคะเรื่องการผจญภัยของสุดสาครตอนสุดสาครเข้าเมืองกาละเวกบัดเดียวดังงั่งเงงวังเวงแววสะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแงหาเห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมาประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพตแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลดก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนมนุษย์นี้ที่รักอยู่2สถาน
บิดามารดารักมักเป็นผลที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจาแม้นใครรักมั่งชังตอบให้รอบคอบคิดอ่านนั่นหลานหนารู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีจงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิดจะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรีพอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดีรูปโยคีหายวับไปกับตาก็จบลงแล้วนะคะกับการอ่านบทร้อยแก้วและบทร้อยกองเรื่องการผจญภัยของสุดสาครสำหรับวันนี้นะคะครูดาด้าอยากจะให้นักเรียนไปฝึกอ่านทั้งบทร้อยแก้วและบทร้อยกองนะคะฝึกอ่านแบบธรรมดาแล้วก็ฝึกอ่านแบบบทอาขยานนะคะแบบทำนองสนอแล้วมาสอบอ่านกับครูเป็นรายบุคคลนะคะวันนี้ครูดาด้าก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ